ไหนหนูว่าอะไรนะหนอนมันกินผักไหนหนอนที่ตรงไหนกินผักหนอนมันกินผักอยู่ข้างในหนูจัดการมันหรือยังล่ะหนูขันข้าวจัดการเองพ่อไม่จัดการหรอกขันข้าวจัดการเองเนาะกินผักอยู่ข้างในอ่ะแล้วหนูจัดการยังไงลูกจัดการหยับไปเลยนะโอ้เย็นเลยตายแล้วโอ้จัดการโดยการเหยียบเลยเหรอคะใช่